แล้วขับดื่มแล้วขับจำคุกไม่เกิน1 ปีปรับไม่เกิน 5,000 ถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและสั่งพักใบขับขี่6 เดือนหรือเพิกถอนนะคะครับผมแล้วถ้ามันยิ่งไปกว่านั้นคุณเมาคุณดื่มแล้วขับแล้วคุณทำให้คนตายจำคุกไม่เกิน 3-10 ปีปรับไม่เกิน 60,000 ถึง 200,000 บาทหรือเพิกถอนใบขับขี่เลยนะคะไปต่อยังไม่หมดค่ะเยอะมากขอบอกโอ้ยังไม่หมดเลยฮะยังค่ะมีอีกใบขับขี่ช่วยดูด้วยว่ามีอยู่ในกระเป๋าสตางค์หรือเปล่าพกไว้หรือเปล่าหมดอายุหรือยังถ้าคุณขับโดยไม่มีใบอนุญาตหรือใบอนุญาตมันหมดอายุจำคุกนะคะจำคุกไม่เกิน1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ